อยู่ที่เขื่อนเขาขี้กูดนะครับ ทางขึ้นเขานะครับ ตอนนี้ลมแรงมากพาพระมานะครับยังไงวิวเขื่อนสวยงามอล่ามแท้ด้านนู้นเป็นรถกำลังขึ้นเขานะครับขึ้นไปด้านบนของเขาขี้กูดจะด้านบรรยากาศโอเคไหมครับรถบรรทุกพระบ๊ายบาย